เขาจะบอกรัศมีนะครับที่แบตเหลือตอนนี้แล้วรถจะวิ่งไปได้อันนี้เขารีเจนนะครับช่วงที่เขาชะลอความเร็วเวลาเข้าใกล้คันหน้าแถบรีเจนนี่ขึ้นสุดเลยนะครับลองในความเร็วต่ำก่อนเนี่ยให้ความรู้สึกที่ดีนะครับที่ผมขับผ่านจุดที่เป็นแบบทางขรุขระแล้วก็ฝาท่อเนี่ยอย่างเช่นตรงนี้เนี่ยภายในห้องโดยสารนี้เรียกว่านุ่มดีเลยนะครับไม่ใช่นุ่มย้วยด้วยนะที่ความเร็วประมาณ50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเสียงที่เข้ามาในห้องโดยสารตอนนี้กระแสไฟที่รับได้อยู่ที่192แอมป์แล้วก็โวลต์เขาวิ่งสูงนะครับ474โวลต์เนี่ยการที่โวลต์สูงขนาดนี้ทำให้เราไปชาร์จกับตู้ที่จำกัดแอมป์รับไฟได้สูงนะครับวันนี้เป็นการทดสอบชาร์จจาก 56% นะครับถึง 72% แล้วเนี่ยกำลังไฟยังไม่ดรอปต่ำกว่า90กิโลวัตต์เลยนะครับระหว่างที่ชาร์จนะครับฝนตกก็ไม่เป็นไรนะครับตรงเนี้ยเขาก็ทำมากันฝนแล้วก็มันจะมีรูระบายน้ำอยู่ด้านล่างเนี่ยน้ำมันก็จะไหลลงไปนะครับไม่ต้องห่วงเวลาที่เราชาร์จกลางฝนนะครับที่ต้องห่วงก็คือคนขับเนี่ยเปียกครับตอนนี้ก็ชาร์จอยู่กลางฝนนะแวะชาร์จ15 นาทีขับต่อได้อีก120กิโลเมตรถ้าไม่ได้ขับเร็วมากสวัสดีครับอยู่กับผมกอล์ฟ CG Go นะครับและรถที่อยู่กับผมวันนี้ก็คือ ION UT รุ่นพรีเมียมนะครับเดี๋ยวพาลองใช้งานดูในสถานการณ์ต่างๆดูนะครับดูการใช้พลังงานแบบคร่าวๆก่อนนะวันนี้รวมถึงใช้งานในเมืองใช้งานบนทางด่วนแล้วก็เราจะไปชาร์จกันดูนะครับว่าคันนี้ชาร์จเป็นยังไงบ้างระยะทางที่วิ่งได้เนี่ย500กิโลเมตรตามมาตรฐาน NEDC แบตขนาด60กิโลวัตต์อเวอร์นะครับสำหรับสเปคอย่างเป็นทางการเนี่ยเดี๋ยวเขาจะประกาศอีกทีวันที่24มิถุนายนนี้นะครับทั้งสเปคพร้อมราคาเดี๋ยวผมพาดูรอบๆคันกันก่อนนะครับสำหรับพอร์ตชาร์จจะอยู่ทางด้านหน้าฝั่งซ้ายนะครับถ้าเราหันหน้าเข้าหารถแต่ถ้าเราขับรถอยู่ก็คือฝั่งขวานั่นเองเปิดมือนะครับแล้วก็ต้องดึงจุกออกมาตรงนี้ยางที่ติดรถมาเนี่ยเป็นยางเจ้าหยางนะครับขนาด 215/55R17 พร้อมแม็กขนาด17นิ้วแล้วก็ดูด้านหน้านะครับไฟหน้าที่ให้มาก็เรียกว่าดีไซน์มาสวยลงตัวกับรถดีเลยนะครับคันนี้นี่ก็คือเหมือน Angry Bird เลยไฟด้านล่างนะครับที่จะเป็นไฟเลี้ยวรวมถึงไฟฉุกเฉินก็จะอยู่ตำแหน่งนี้ดูที่กริลระบายอากาศด้านหน้าส่องเข้าไปด้านในก็จะเห็นแผงระบายความร้อนอยู่ด้านในนะครับคันนี้ไม่ได้เป็นพวก Adaptive Grill หรืออะไรเลยนะครับก็เป็นช่องว่างเข้าไปแบบนี้เลยแล้วก็ที่ตำแหน่งนี้ก็จะเป็นกล้องด้านหน้านะครับมีกล้องหน้าด้านข้างแล้วก็ด้านหลังสามารถดูแบบ360องศาได้เลยนะครับดูรอบๆคันนะครับแล้วก็เดี๋ยวพาดูข้างในนะตรงมือจับประตูนะครับกดดึงออกมาตรงนี้สำหรับดีไซน์ด้านในเนี่ยผมชอบเลยนะครับเป็นรถขนาดเล็กแต่ว่าดีไซน์ที่เขาดีไซน์มาเนี่ยอย่างเช่นตรงนี้ที่เป็นพลาสติกแข็งแต่ว่าดูเผินๆเนี่ยเหมือนว่าเป็นหนังแล้วก็มีการเย็บด้วยนะครับอันนี้เป็นแค่ดีไซน์นะถ้าเราส่องดูใกล้ๆเนี่ยมันก็จะเป็นพลาสติกที่เขาหล่อขึ้นรูปมานะครับรวมถึงตรงนี้ด้วยตรงนี้นะครับส่วนบริเวณที่เป็นหนังจริงๆจะอยู่ตรงนี้นะครับหนังสังเคราะห์บริเวณแถบตรงนี้ก็จะมีที่เก็บของนะครับก็ใส่ของได้พอสมควรนะครับมีการแบ่งล็อกไว้สมมติว่าใส่ขวดน้ำแล้วก็เก็บของไว้บริเวณนี้นะครับช่องตรงนี้จะเป็นที่สำหรับไล่ฝ้ากระจกด้านข้างนะจะมีลมเป่ามาจากตรงนี้นะครับแล้วก็ไล่ขึ้นมาที่ด้านบนให้ไล่ฝ้าตำแหน่งนี้มาดูที่ในส่วนของกระจกนะครับกระจกเป็นกระจกไฟฟ้าแล้วก็ออโต้ทุกบานนะครับออโต้ในที่นี้ก็คือเราสามารถกดทีเดียวกระจกลงสุดได้เลยผมกดลงไปทีเดียวนะครับทีนี้กดขึ้นก็เหมือนกันแล้วผมจะลองดูระบบเซฟตี้นะครับเอามือมาวางตรงนี้เนี่ยชนเบาๆแล้วก็เด้งกลับลงมาเกือบครึ่งหนึ่งนะครับลองอีกครั้งหนึ่งเนี่ยระบบเซฟตี้ทำมาดีนะครับแล้วก็ไม่ได้แรงเลยผมใส่แค่นิ้วนิดเดียวนี่เองเลยแล้วก็เดี๋ยวลองอีกครั้งแบบโหดๆหน่อยนะครับนิ้วก้อยไว้อย่างนี้เลยจะเหลือไหมเนี่ยโอ้ได้อยู่นะครับไม่ได้แรงมากนะแล้วก็มันจะเป็นอย่างนี้ทั้งหมด4บานเลยนะครับมาดูที่ด้านหลังผมลองกดด้านหลังให้ลงไปสุดแล้วกระจกจะลงไปได้แค่นี้นะครับไม่ได้ลงไปถึงด้านล่างเลยแล้วก็ดูกระจกหลังเหมือนกันตำแหน่งนี้เนี่ยด้านหลังรู้สึกว่าจะแรงขึ้นมาหน่อย ทำหลายๆทีก็อาจจะเจ็บได้แต่ว่าไม่ได้แรงมากเลยนะครับประมาณนี้
สำหรับดีไซน์บริเวณช่องเก็บของด้านหลังก็จะแคบลงมานิดนึงลำโพงก็จะอยู่ในตำแหน่งนี้นะครับบริเวณกระจกด้านข้างนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นพลาสติกสีดำนะครับรวมถึงบริเวณนี้ตัดกับสีขาวบริเวณนี้อันนี้ในรุ่นที่เป็นสีเขียวนะครับมาดูที่ด้านในกันก่อนนะเบาะคู่หน้านะครับจะสามารถปรับไฟฟ้าได้ทั้งคู่โดยที่ฝั่งผู้โดยสารเนี่ยปรับเดินหน้าถอยหลังแล้วก็ปรับพนักพิงได้นะครับไม่สามารถยกขึ้นลงได้ถ้าเป็นฝั่งคนขับเนี่ยจะสามารถยกขึ้นลงได้นะครับแล้วก็ด้านหน้าตำแหน่งนี้มีช่องเก็บของให้มานะครับตรงนี้เก็บพวกเอกสารต่างๆไว้ได้รวมถึงตำแหน่งนี้มีที่ห้อยของให้มานะครับแล้วก็เขียนว่า Max 3 กิโลกรัมแล้วก็ตรงนี้มีที่เก็บของด้วยนะครับเปิดออกมาได้เก็บของไว้ในช่องนี้ได้นะครับขนาดว่าเลื่อนเบาะขึ้นมาด้านหน้าเนี่ยก็โอเคเลยนะครับเนี่ยไม่ติดนะอันนี้คือเปิดสุดเขาแล้วได้แค่นี้นะครับแล้วก็ด้านใต้นะครับมี USB-C 1 ช่อง USB-A 1 ช่องแล้วก็มีช่อง12 โวลต์อยู่ที่ตำแหน่งนี้ตรงนี้ก็มีที่เก็บของให้มานะครับรวมถึงมีขอบด้านข้างขึ้นมากันของถลายหล่นนะครับแล้วก็ตำแหน่งนี้ที่เก็บขวดน้ำแก้วน้ำวางตรงนี้ได้ตรงนี้เป็นชาร์จไวเลสนะครับจะให้มาในรุ่นพรีเมียมเท่านั้นที่สามารถชาร์จมือถือแบบไวเลสได้นะครับมาดูตรงช่องเก็บของตรงนี้ยังดีไซน์มาดีเลยนะครับวัสดุตรงนี้จะเป็นหนังนะครับหนังหุ้มไว้เป็นหนังสังเคราะห์ส่วนตรงนี้ถ้ากดดูดีๆก็เป็นคล้ายๆหนังหุ้มนะครับแต่ว่าจะแข็งๆหน่อยเปิดดูนะครับเนี่ยช่องเก็บของก็ถือว่าขนาดกำลังโอเคเลยนะครับไม่ได้เล็กจนเกินไปเบาะที่ให้มาเนี่ยไซส์กำลังดีเลยนะครับแล้วก็นั่งสบายดีด้วยที่ผมลองใช้งานดูนะครับเนี่ยมันโอบรับเราดีมากรวมถึงที่บอกว่ามีลมเย็นนะครับเป่าขึ้นมาอันนี้ในรุ่นพรีเมียมนะครับแล้วก็มาดูที่ตำแหน่งนี้เขาบุกำมะหยี่มาด้วยทำให้เวลาที่เราขับใช้งานเนี่ยมันจะไม่เกิดเสียงดังขึ้นมานะครับเวลาที่มันถูดูแบบใกล้ๆนะครับที่เบาะเนี่ยเป็นรถเล็กที่ให้เบาะสีขาวแบบนี้มาด้วยนะครับโอเคในระยะยาวเนี่ยต้องรักษาให้ดีหน่อยถึงจะไม่สกปรกมากแต่ว่าเนี่ยมันทำให้ห้องโดยสารดูกว้างขวางดีนะครับดูโปร่งโล่งดีแล้วก็ตอนนี้ผมพับเบาะให้มันไปต่อกันกับเบาะด้านหลังเนี่ยขนาดว่าเป็นรถไซส์เล็กนะครับให้ฟังก์ชันนี้มาด้วยนะในไอออนแล้วก็จะมีอุปกรณ์เสริมนะครับที่ทำให้ปูตรงนี้เป็นที่นอนข้างเดียวก็ได้นะครับหรือว่าจะทำแบบทั้ง2ด้านปูเป็นที่นอนก็ได้ถ้าลองดูจาก Ion V Ion Y ก็จะเห็นว่ามีอุปกรณ์เสริมคล้ายๆกันเลยนะครับคราวนี้ขึ้นมาดูที่หลังคาตรงนี้เป็นหลังคากระจกนะครับแล้วก็มีม่านไฟฟ้าให้มาด้วยตรงจุดนี้แหละยิ่งทำให้รถคันนี้ดูโปร่งโล่งดีนะครับนอกจากมีสีภายในที่เป็นสีขาวแบบนี้ให้เลือกแล้วเนี่ยก็ยังมีหลังคาที่เป็นกระจกรวมถึงมีม่านไฟฟ้าเวลาใช้งานแดดในเมืองเนี่ยก็ช่วยกันความร้อนได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะครับตรงนี้ที่บังแดดนะครับแล้วก็มีไฟให้มานะครับกระจกนี้ก็บานใหญ่ดีเลยถัดมาดูที่ด้านหลังนะครับอันนี้ที่ผมพับเบาะให้ดูก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะมันจะให้ความรู้สึกว่ารถคันนี้กว้างดีมากเลยนะครับแล้วก็ที่ตำแหน่งตรงนี้มีที่รองแขนให้มาแล้วนะครับตอนที่อยู่ในงานมอเตอร์โชว์เนี่ยเขายังไม่ได้มีที่รองแขนมาให้อันนี้รถคันที่จะขายจริงเนี่ยมีที่รองแขนพร้อมที่วางแก้วตรงนี้ให้มาเรียบร้อยรวมถึงเบาะหลังเนี่ยปรับเอนได้อีกสเต็ปหนึ่งนะครับเนี่ยลงไปนิดนึงแล้วก็ตรงนี้นะครับที่รองศีรษะสำหรับผู้นั่งตรงกลางนะครับมีให้มาแล้วนะครับปรับที่ตำแหน่งตรงนี้ได้เลยนะครับถ้าจะเอาขึ้นสูงสุดที่ตำแหน่งนี้นะสูงกว่านี้มันจะไม่มีจุดล็อกนะครับถ้าเอาลงก็กดเข้าไปแล้วก็ดันลงนะครับแล้วก็มีไอโซฟิกนะครับสำหรับใส่คาร์ซีทให้มามีอันนี้ปิดไว้ให้ดูเรียบร้อยด้วยนะครับตรงนี้เปิดขึ้นมานะครับแล้วก็ในคันนี้จะมีมือจับให้มาทั้งหมด3จุดนะครับด้านหลัง2จุดซ้ายขวามีไฟส่องสว่าง1 2 3 4แล้วก็มือจับด้านซ้ายแล้วก็หูหิ้วตรงนี้นะครับทั้งซ้ายและขวามีแอร์แบ็กนะครับเป็นม่านถุงลมตั้งแต่หน้าถึงหลังเลยนะตำแหน่งแอร์แบ็กตรงนั้นแล้วก็แอร์แบ็กของคันนี้
เขาจะปิดลงไปถึงตำแหน่งนู้นเลยนะครับเป็นตัว V ลงไปเลยมาดูที่ช่องแอร์ด้านหลังสามารถปรับแยกได้เลยนะครับฝั่งซ้ายแล้วก็ขวาเนี่ยไม่ต้องแย่งกันเลยนะแอร์ก็เย็นดีนะครับตอนนี้รวมถึงมีช่อง USB-A ให้มาด้วยตรงนี้แล้วก็มีที่เก็บของอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็ที่เก็บของด้านหลังให้มาเยอะเลยนะครับสำหรับที่เก็บของถึงแม้ว่าจะเป็นรถไซส์ขนาดเล็กแบบนี้ดูที่ด้านใต้นะครับขณะที่ว่าเราพับเบาะมาต่อกันแล้วก็ยังเหลือที่อยู่ตรงนี้อีกนิดนึงแปลว่าช่วงที่ไปเชียงใหม่เนี่ยผมเอาถุงปูนใส่ไว้ตรงนี้ได้สบายๆเลยนะครับถัดมาดูที่ด้านหลังนะครับอันนี้ไฟท้ายเป็นดีไซน์แบบนี้แล้วก็มีไฟ Matrix Cube อยู่ตรงนี้นะครับสำหรับไฟถอยของเขาเนี่ยมันจะอยู่ตำแหน่งนี้นะอาจจะเห็นได้ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่แล้วก็อันนี้กล้องด้านหลังนะครับตำแหน่งนี้ก็จะเป็นไฟตัดหมอกหลังแล้วก็ในรุ่นพรีเมียมเนี่ยเป็นเปิดด้วยระบบไฟฟ้านะครับตอนนี้ที่ด้านหลังผมเอาพวกอุปกรณ์กล้องมาวางไว้นะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็มีที่เก็บของเล็กๆด้านซ้ายขวาอีกนิดหน่อยตรงด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะครับรวมถึงมีไฟส่องที่เก็บของให้มาด้วยนะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าในรุ่น Standard เนี่ยจะมีไฟส่องให้มาด้วยหรือเปล่าเดี๋ยวรอสเปคอย่างเป็นทางการอีกทีนะครับแล้วก็ตัวแผ่นเนี้ยมันสามารถปรับระดับได้นะครับให้ลงไปต่ำกว่านี้นิดนึงผมจะเปิดให้ดูข้างล่างมีที่เก็บของอยู่ด้านล่างด้วยนะครับแล้วก็ที่เราเห็นเป็นสเต็ปอยู่ตรงนั้นก็คือเราเอาแผ่นไม้ตรงเนี้ยให้มันต่ำลงไปได้อีก1สเต็ปนะครับมาดูฝั่งคนขับกันบ้างนะครับสำหรับที่ปรับเบาะตรงนี้ฝั่งคนขับนะครับจะปรับขึ้นลงได้ที่ตำแหน่งตรงนี้นะครับแป้นคันเร่งแล้วก็แป้นเบรกนะครับอันนี้ถ่ายให้ดูใกล้ๆแล้วก็สำหรับการเปิดฝากระโปรงหน้าดึงตรงนี้2ครั้งนะครับเป็นการเปิดฝากระโปรงด้านหน้าสำหรับการปรับพวงมาลัยนะครับคันนี้จะสามารถปรับได้แค่ขึ้นลงนะครับจะไม่สามารถดึงเข้าออกได้นะเนี่ยดึงเข้าออกไม่ได้นะครับปรับที่ตำแหน่งตรงนี้นะครับแล้วก็ล็อกตรงนี้ไว้ด้านท้ายเนี่ยนอกจากจะมีแอร์ตำแหน่งนี้ก็จะมีแอร์เป่ามาที่เท้าของผู้โดยสารด้านหลังด้วยนะครับจะอยู่ใต้เบาะคนขับแล้วก็เบาะผู้โดยสารด้านหน้าตรงช่องนี้นะครับเมื่อพับเบาะคู่หลังลงมานะครับมันจะมีสโลปอยู่นิดนึงนะเป็นสโลปประมาณนี้นะครับนี่ถ่ายให้ดูจากมุมนี้แล้วก็ดูจากมุมด้านข้างแล้วก็มุมมองจากด้านท้ายนะครับเวลาที่เราพับเบาะลงไปหมดแล้วขนาดพื้นที่เก็บของเมื่อพับเบาะลงไปแล้วนะครับด้านบนจะเป็น Ion UT ความกว้างจากซุ้มล้อซ้ายถึงขวา98เซนติเมตรความลึกจากด้านท้ายถึงปลายเบาะ126เซนติเมตรส่วนรูปร่างจะเป็น Dolphin นะครับความกว้างเนี่ยต่างกันอยู่ที่1เซนติเมตรก่อนจะทดลองขับเรามาดูบนหน้าจอด้านหน้าคนขับกันก่อนนะครับข้อมูลที่โชว์อยู่ตรงนี้ก็จะเหมือนกับ Ion V เลยนะตรงนี้จะบอกระยะทางแต่ไม่มีเปอร์เซ็นต์บอกนะครับถ้าจะดูเปอร์เซ็นต์แบตที่เหลือเราต้องดูที่หน้าจอกลางเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูอีกทีนึงตรงนี้จะเป็นบอกโหมดที่เราใช้งานอยู่ตอนนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นความเร็วแล้วก็ตำแหน่งเกียร์สำหรับอันนี้จะเป็นแรงดันลมยางนะครับอันนี้ยังไม่ใช่เฟิร์มแวร์ตัวล่าสุดที่จะส่งมอบให้ลูกค้าการโชว์ข้อมูลบางอย่างก็อาจจะยังดูแปลกๆอยู่นะครับแล้วก็ทางด้านขวาเนี่ยจะเป็นทริปนะครับบอกระยะทางที่ขับมาค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานแล้วก็ระยะทางทั้งหมดตรงนี้จะเป็นโอโดมิเตอร์นะครับส่วนมุมด้านล่างก็จะเป็นอุณหภูมิภายนอกเราสามารถเปลี่ยนข้อมูลตรงนี้โดยการกดที่ดอกจันด้านขวานี้นะครับสามารถตั้งได้ผมจะลองกดให้ดูกด1ทีก็จะเปลี่ยนมาเป็นหน้าจอนี้นะครับแล้วก็อีก1ทีจะเป็นแผนที่อันนี้ก็จะเป็นพวกมัลติมีเดียนะครับพวก FM หรือว่าเวลาเราเปิดเพลงจากบลูทูธคราวนี้มาดูที่หน้าจอกลางนะครับบริเวณหน้าจอกลางเนี่ยเราเลื่อนตรงนี้ออกมาได้จะมีฟังก์ชันควบคุมต่างๆนะครับในส่วนของควบคุมรถเราสามารถเลือกโหมดตรงนี้ได้เลยเลือกพวกไฟหน้าที่เป็นออโต้ไฟตัดหมอกนะครับแล้วก็การปรับกระจกลองเลือกให้ดูนะครับเวลาที่เราต้องการปรับกระจกมองด้านข้างนะครับเรากดตรงหน้าจอได้เลยแล้วก็ปรับจากบนพวงมาลัยนะครับตามที่เขาบอกไว้เลยเราก็เลื่อนตรงนี้ได้เลยนะครับสมมุติว่าหมุนขึ้นก็จะเป็นการปรับกระจกด้านข้างให้ก้มเงยนะครับปรับทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาตรงนี้นะครับโดยที่เราจะต้องเปิดตรงนี้ก่อนแล้วก็เราสามารถสั่งพับกระจก
ภาพกระจกนะครับแล้วก็กลางกระจกที่ตรงนี้เปิดฝาท้ายไฟฟ้าแล้วก็ปิดฝาท้ายไฟฟ้านะครับควบคุมแสงสว่างของหน้าจอตรงกลางปิดหน้าจอคงสภาพการใช้ไฟฟ้าเวลาเราจอดรถไว้ไม่ต้องการให้ตัวรถเนี่ยดับเครื่องไปก็กดคงสภาพการใช้ไฟฟ้าม่านบังแดดเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้านะครับสั่งบนหน้าจอนี้ได้เลยแล้วก็ตรงนี้คนขับแล้วก็ผู้ช่วยคนขับเราสามารถเปิดตรงนี้นะครับเบาะที่เป็นลมเย็นได้ทั้ง2ฝั่งเลยนะครับเบาะคู่หน้าสั่งตรงนี้ได้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นระบบเลนคีปแล้วก็ทีนี้ผมจะให้ดูตัวเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่นะครับเราจะต้องเข้ามาที่ตรงนี้แล้วก็มาที่การใช้พลังงานในการขับขี่นะครับมาที่การตั้งค่าการใช้ไฟฟ้าตรงนี้ถึงเราจะเห็นเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่นะครับตอนนี้แบตเตอรี่มีอยู่ 71% แล้วก็ระยะทางการใช้พลังงานผมรีเซ็ตทริป A แล้วก็ทริป B ไว้ก่อนนะครับเดี๋ยววันนี้ที่ลองขับใช้งานกันดูแล้วเรามาดูสุดท้ายนะครับแบตเตอรี่ที่ลดลงไปแล้วก็ระยะทางที่เราขับเป็นช่วงในเมืองนะครับดูว่าการใช้พลังงานจะเป็นยังไงบ้างคราวนี้มาดูที่แผนที่ของคันนี้กันต่อนะครับกดออกมาที่หน้าจอคือถ้าเรากดดูเนี่ยจะหาไม่เจอนะครับว่าแผนที่ตรงไหนสังเกตที่ตรงมุมล่างขวานี้นะครับเรากดอีก1ครั้งมันจะกลายเป็นแผนที่นะครับให้ดูที่แผนที่ของรถคันนี้แล้วก็เรากดที่สัญลักษณ์ตรงนี้อันเนี้ยแล้วก็กดที่ระยะ EV นะครับเขาจะบอกรัศมีนะครับที่แบตเหลือตอนนี้แล้วรถจะวิ่งไปได้อย่างเช่นตอนนี้แบตเตอรี่เหลือ 71% เขาก็บอกว่าไปถึงแถวๆลพบุรีได้เลยนะครับที่เป็นสีเขียวๆแล้วก็สีแดงนี้แบตเตอรี่ไม่พอคราวนี้เดี๋ยวผมลองกดนำทางดูนะครับไปที่เชียงใหม่เลยนะกับแบตเตอรี่ที่เหลืออยู่ 71% เขาจะมีบอกนะครับว่าแบตเตอรี่เนี่ยมันไม่พอผมลองกดนำทางดูก่อนนะแล้วก็เขาจะมีตรงนี้นะครับเพิ่มอัตโนมัติอันนี้น่าจะเป็นการหาจุดชาร์จนะครับตรงนี้เขาหาจุดชาร์จระหว่างทางให้เรานะครับชาร์จ2ครั้งจริงๆแล้วแบตเตอรี่ 100% คันนี้ก็ต้องชาร์จสัก2ครั้งนะครับถ้าเราใช้ความเร็วสักประมาณ100-120นอกจากว่าขับสักความเร็ว80อาจจะแวะชาร์จครั้งเดียวที่ตากได้นะครับมีข้อมูลบอกตรงนี้นะครับไปแวะชาร์จที่ปตท.แวะชาร์จอิเล็กซ่านี่จุดที่222กิโลเมตรกับ509กิโลเมตรที่ต้องแวะชาร์จนะครับลองกดดูรายละเอียดอันนี้กดไม่ได้ลองกดนำทางเลยโปรดปฏิบัติตามกฎจราจรมีรูปบอกนะครับตรงนี้ว่าให้เราตรงออกไปข้างหน้าแล้วก็เลี้ยวซ้ายเวลาที่จะไปถึงนะครับอันนี้ดูคร่าวๆนะครับก็จะประมาณนี้สำหรับตัวแผนที่ในรถคันนี้นะครับมาลองขับกันเลยดีกว่าครับกับแบตเตอรี่ 71% นะครับที่เรามีอยู่ตอนนี้เช็คแบตเตอรี่ก่อนขับออกอีกทีนึงเหลือ 71% แล้วก็เกียร์ของคันนี้อยู่บริเวณก้านด้านขวาของพวงมาลัยนะครับเป็นเกียร์ตรงบริเวณมืออันนี้ใช้งานสะดวกนะแค่กดลงไปแล้วเราก็ขับได้เลยแล้วผมชอบนะครับเกียร์ที่อยู่ตรงคอพวงมาลัยเวลาที่เราต้องการถอยเข้าที่จอดรถเนี่ยมันสะดวกมากเลยเราหมุนพวงมาลัยไปมาแล้วก็แค่เอามือมาปัดขึ้นลงนะครับเวลาที่เปิดไฟเลี้ยวก็จะมีกล้องที่เป็น360องศานะครับโชว์ในมุม Bird Eye View ขึ้นมาให้เราดูนี่ขับอยู่ในโหมดสบายนะครับแค่แตะคันเร่งเบาๆก็รู้สึกว่ารถมันเคลื่อนที่ออกไปได้อย่างรวดเร็วแล้วอันนี้เป็นการเตือน Blind Spot นะครับที่กระจกด้านขวาเนี่ยก็จะมีไฟสีส้มเตือนแล้วก็จะมีเสียงเตือนลงมาด้วยแล้วก็ตัวดอกจันบนพวงมาลัยนะครับเราสามารถเซตการทำงานต่างๆได้นะอย่างเช่นตอนนี้ดอกจันด้านขวาเนี่ยที่ผมกดให้ดูเมื่อกี้จะเป็นการเปลี่ยนค่าที่โชว์บนหน้าจอตรงนี้นะครับสามารถเปลี่ยนเป็นกราฟิกที่โชว์รูปรถคันด้านหน้าได้แล้วก็ทางด้านซ้ายตอนนี้เซตให้เป็นเปิดกล้อง360องศานะครับจะลองกดให้ดู1ครั้งเปิดกล้องรอบคันมานะครับตอนนี้ตรงจอใหญ่เนี่ยจะโชว์ภาพของกล้องด้านหน้าถือว่าชัดดีเลยนะครับผมลองกดดูซ้ายขวาหน้าหลังนะครับแล้วก็กดเป็น 3D เราหมุนดูรอบรถได้เลยนะครับแล้วก็ลองเป็นแบบมุมกว้างด้านหน้ามุมกว้างด้านหลังล้อคู่หน้านะครับแล้วก็ล้อหลังอันนี้ก็ดีนะครับอย่างเช่นล้อคู่หน้าเวลาเราขับขึ้นดอยในต่างจังหวัดทางแคบๆเนี่ยเรามองเห็นล้อทางด้านซ้ายแล้วก็ทางด้านขวาเลยนะครับตอนนี้ที่ผมลองหักพวงมาลัยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาดูนะครับแล้วก็กลับมาดูที่มุม 2D เหมือนเดิม
อันนี้กล้องหน้าหลังนะครับสามารถเซตติ้งตรงนี้ได้เพิ่มเติมสำหรับเรื่องกล้องนะครับว่าจะให้รูปรถเราเนี่ยเป็นแบบโปร่งใสไปเลยหรือเปล่าหรือว่าปิดก็จะเป็นรูปรถทึบๆนะครับตัวภาพจากมุมด้านบนเนี่ยเขาใช้กล้องทั้งหมด4ตัวมาประมวลผลรวมกันทำให้เหมือนว่าเรามองจากข้างบนลงมานะครับจริงๆแล้วเขาไม่ได้มีกล้องจากด้านบนนะแล้วก็เวลาที่เรากดให้เป็นโปร่งใสแบบสูงสุดนะครับที่จะเห็นด้านใต้ของรถเราเนี่ยก็คือเขาใช้กล้องหน้าที่เก็บภาพมาก่อนหน้านี้แล้วก็มาจำลองให้เหมือนว่าเราเห็นด้านใต้ของรถนะครับไม่ได้มีกล้องอยู่ด้านใต้รถมาดูที่เซตติ้งนะครับก็มีโชว์เรื่องเส้นโค้งนะครับเวลาที่เราหักพวงมาลัยก็มาเซตค่าในนี้ได้เลยพวกนี้นะครับเกี่ยวกับการตั้งค่ากล้องตอนนี้ผมเป็นคนกดเพื่อเปิดกล้องไว้นะครับลองขับไปเรื่อยๆก่อนที่ความเร็วเกิน30เนี่ยเราสามารถเปิดดูกล้องได้เลยนะครับไม่มีการตัดกล้องออกไปในบางรุ่นเนี่ยเขาอาจจะตัดไม่ให้เราดูกล้องรอบคันเวลาที่ความเร็วมากกว่า30กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับกดอีกครั้งหนึ่งที่ดอกจันตรงนี้เป็นการปิดกล้องรอบคันลงไปนะครับเพราะว่าผมเซตไว้ที่ดอกจันทางด้านซ้ายถ้าเราต้องการจะเซตเป็นคำสั่งแบบอื่นก็กดดอกจันเนี่ยค้างไว้นะครับเดี๋ยวมันจะมีเมนูขึ้นมาอันนี้นะครับเราก็เลือกได้เลยว่าจะเป็นการปิดเสียงพวกเพลงที่เล่นอยู่หรือเปล่าหรือว่าสลับตำแหน่งกำเนิดเสียงก็คือเปลี่ยนซอสนะครับแล้วแต่เราต้องการลองเร่งในโหมดประหยัดกดสุดตอนที่ออกตัวก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันช้ามากนะครับก่อนหน้านี้ที่ผมบอกขับในโหมดสบายแล้วสปอร์ตรู้สึกว่าแค่แตะคันเร่งเบาๆมันก็รถลื่นไหลไปเลยนะแล้วก็ผมเปิดมาให้ดูในหน้าการตั้งค่าการขับขี่นะครับเรากดเข้ามาที่รูปรถแล้วก็มาที่เมนูการใช้พลังงานในการขับขี่จะมีโหมดให้เราตั้งค่าในการขับขี่นะครับมีโหมดสบายสปอร์ตแล้วก็ประหยัดผมลองในโหมดประหยัดก่อนนะในโหมดประหยัดเนี่ยเขาไม่ให้เราตั้งค่าการรีเจนนะครับจะเป็นสีเทาเลยแล้วก็ที่ความเร็ว80กิโลเมตรต่อชั่วโมง84นะครับผมลองยกเท้าจากคันเร่งการรีเจนนี้น่าจะเป็นการรีเจนแบบหนักสุดนะครับแถบการรีเจนเนี่ยขึ้นเป็นเต็มเลยมาดูที่โหมดประหยัดสุดนะครับผมลองเปิดดูในโหมดประหยัดสุดเนี่ยเขาจะตั้งค่าต่างๆให้มันประหยัดพลังงานที่สุดเลยนะครับที่เป็นข้อความบอกตอนเนี้ยเรื่องระบบปรับอากาศนะครับก็อยู่ในโหมด Eco จำกัดความเร็วไว้ที่90กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็ปิดระบบระบายอากาศที่เบาะนะครับผมลองเปิดใช้งานโหมดประหยัดสุดแล้วก็ยกเท้าออกจากคันเร่งเนี่ยในโหมดประหยัดเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นการรีเจนแบบแรงที่สุดแล้วนะครับแถบรีเจนขึ้นสูงสุดเดี๋ยวผมจะลองขับให้ความเร็วสูงสุดนี่ครับมีการล็อกความเร็วไว้ที่90กิโลเมตรต่อชั่วโมงตามที่เขาแจ้งไว้บนหน้าจอนะนี่ผมเหยียบคันเร่งสุดเลยนะครับความเร็วจะอยู่ที่90กิโลเมตรต่อชั่วโมงความเร็วไม่เพิ่มขึ้นนะครับปิดโหมดประหยัดสุดขาผมยังไม่ได้ยกเท้าออกจากคันเร่งนะครับแค่เรากดปิดเนี่ยรถพุ่งออกไปเลยนะจากความเร็ว90ทั้งที่อยู่โหมดประหยัดนะครับตรงนี้ก็จะมีกราฟิกให้ดูนะครับเวลาที่เรายกเท้าออกจากคันเร่งมอเตอร์จะรีเจนไฟกลับเข้าแบตเตอรี่จะเปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับแล้วก็ไฟจะวิ่งกลับเข้าแบตเตอรี่ผมว่าสีของมอเตอร์อาจจะสลับกันอยู่หรือเปล่าทำไมเวลาเหยียบใช้พลังงานกลายเป็นสีฟ้านะครับแล้วก็เวลารีเจนเป็นสีแดงอันนี้นะครับเหมือนว่ามันสลับกันอยู่อันนี้ไม่แน่ใจนะครับอาจจะเข้าใจผิดก็ได้ที่ความเร็ว100เนี่ยแล้วผมเหยียบคันเร่งนะครับแม้จะอยู่ในโหมดประหยัดก็ไม่ได้รู้สึกว่าการเร่งออกตัวมันอืดหรืออะไรเลยนะครับแล้วก็ลองในโหมดสบายดูบ้างโอ้โหแค่เลือกโหมดสบายนี่ก็แบบพุ่งออกไปเลยผมลองเปิดใช้งานระบบช่วยขับดูนะครับตอนนี้เป็นแค่ Adaptive Cruise Control นะอาจจะกดเปิดใช้งานช้าไปหน่อยแล้วก็มันไม่มีเส้นเลนที่ชัดสักเท่าไหร่นะครับช่วงโค้งลองเปิดใช้งานตรงนี้อีกครั้งหนึ่งโอเคตอนนี้ระบบช่วยขับทำงานแล้วนะครับ Lane Centering แล้วก็ Adaptive Cruise Control นะครับเซตความเร็วไว้ที่สัก100นะ110แล้วกันครับดูการชะลอความเร็วเวลาที่เข้าใกล้รถคันหน้านะครับอันนี้เขารีเจนนะครับช่วงที่เขาชะลอความเร็วเวลาเข้าใกล้คันหน้าแถบรีเจนนี่ขึ้นสุดเลยนะครับ
สำหรับปุ่มสกอร์ตรงนี้นะครับถ้าเราหมุนขึ้นเนี่ยจะเป็นการเพิ่มความเร็วนะครับเพิ่มขึ้นทีละ5 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็ถ้าดันซ้ายขวาจะเป็นการปรับระยะห่างจากรถคันด้านหน้าห่างได้ไกลสุดที่ระดับ4นะครับแล้วก็ถ้าดันไปสุดอีกทีเนี่ยจะมีออโต้นะเขาจะเลือกให้ระยะห่างเนี่ยสัมพันธ์กับคันหน้านะครับถ้าความเร็วสูงก็เว้นระยะห่างให้ไกลขึ้นถ้าเป็นการขับที่ความเร็วต่ำลงก็ให้ระยะห่างเนี่ยใกล้ขึ้นนะครับอันนี้เปิดใช้งานระบบช่วยขับอยู่นะครับผมลองให้เขาเข้าโค้งดูบริเวณนี้นะครับอันนี้ผมปล่อยมืออยู่สักพักก่อนนะครับเอามือไว้ใกล้ๆนะระหว่างที่เข้าโค้งนะครับการเข้าโค้งตรงนี้ก็ทำได้เนียนนะครับข้างหลังยังไม่มีรถตามมานะผมทดลองบริเวณเลนนี้ให้ดูก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยกลับเข้าไปที่เลนกลางเซตความเร็วไว้ที่120นะครับลองเอาขึ้นไปอีกเขาให้ตั้งได้สูงสุดที่130นะครับสำหรับการใช้ Adaptive Cruise Control แล้วก็มีเตือนให้เราจับพวงมาลัยละผมแตะพวงมาลัยไปเบาๆนะครับแล้วก็หมุนไปนิดเดียวเนี่ยเขาก็รู้แล้วว่าเรากลับมาจับพวงมาลัยบนหน้าจอเนี่ยก็จะมีเตือน Blind Spot ให้เราเห็นด้วยนะครับเห็นรถคันที่กำลังเข้ามาทางด้านหลังซ้ายจะโชว์เป็นสีเหลืองๆไว้ถ้ามีรถอยู่ในตำแหน่ง Blind Spot ทั้งซ้ายและขวาเลยนะครับระยะทางของคันนี้เคลมมาที่500 กิโลเมตรตามมาตรฐาน NEDC นะครับถ้าเราจะขับให้ได้ใกล้เคียงกับ500 กิโลเมตรเนี่ยจะต้องใช้ความเร็วสักประมาณ 80-90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่ถ้าเราขับความเร็วสักประมาณ110-120เนี่ยระยะทางก็อาจจะอยู่ประมาณสัก300ปลายๆนะครับ300ปลายๆหรือ400 กิโลเมตรเราลองดูในโหมดสบายนะครับแล้วตอนเนี้ยผมปิดการรีเจนไว้อยู่นะครับเวลาที่ปิดรีเจนเนี่ยยกเท้าออกจากคันเร่งแถบการรีเจนนี้จะไม่มีการรีเจนเลยนะครับปล่อยรถไหลไปเลยแล้วก็เลือกเป็นรีเจนแบบออนรีเจนประมาณ 40% นะครับแถบการรีเจนที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอตรงนี้แล้วก็เลือกรีเจนเป็นแบบกลางลองยกเท้าจากคันเร่งนะครับแถบรีเจนนี้ขึ้นแทบจะ 100% เลยผมจะลองดูความรู้สึกในการรีเจนนะในโหมดสบายแล้วก็ลองเปลี่ยนไปโหมดประหยัดเลยที่ว่ามันเป็นรีเจนแบบรู้สึกว่าหนักสุดแค่เปลี่ยนมาโหมดประหยัดเนี่ยจะรู้สึกว่ารถมีอาการหน่วงขึ้นนะแล้วก็ลองยกเท้าที่ความเร็วประมาณ 80-90 นะครับเทียบกันกับกลางดูความรู้สึกในการรีเจนเนี่ยใกล้เคียงกันนะครับหนักสุดในการรีเจนก็น่าจะเป็นกลางคันนี้เขาเลือกได้แค่อ่อนกับกลางนะครับสำหรับการรีเจนแล้วก็ในโหมดสปอร์ตก็เลือกได้เหมือนกันนะครับลองเลือกเป็นกลางดูผมว่าที่เราเลือกการรีเจนเนี่ยในโหมดสปอร์ตถ้าเลือกแบบกลางไว้ก็คือสูงสุดแล้วนะครับมันก็ความรู้สึกใกล้เคียงกันกับในโหมดประหยัดนะครับแค่ว่าเวลาเราเลือกโหมดประหยัดเนี่ยมันจะมีความรู้สึกว่ารถเริ่มหน่วงขึ้นมาตั้งแต่เรากดเลยนะและเท้าก็ยังไม่ได้ยกออกจากคันเร่งนะครับตรงนี้เราสามารถเปิดใช้งาน Adaptive Cruise Control ร่วมกับ Lane Centering ได้แล้วนะครับผมเซตไว้ที่ออโต้นะครับสำหรับระยะห่างจากรถคันด้านหน้าเว้นห่างอยู่ประมาณ1คันรถกว่าๆนะแล้วทีนี้ถ้าผมเลือกเป็นแบบระดับ1เลยนะครับระดับ1นี่เขาก็ไม่ได้เร่งเข้าไปให้ใกล้ขึ้นนะลองดูตรงนี้บ้างนะครับที่ความเร็วประมาณ30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็เว้นห่างจากรถคันด้านหน้าประมาณคันครึ่งนะแปลว่าระบบระยะห่างแบบออโต้เนี่ยก็ถือว่าไว้ใจได้นะครับพอความเร็วต่ำเนี่ยเขาก็เว้นห่างจากรถคันหน้าอยู่ในระยะที่ยังไม่ไกลมากแต่ถ้าขับรถติดๆก็อาจจะไกลหน่อยนะอันนี้มันเป็นบนทางด่วนแล้วรถเคลื่อนที่ไปแบบช้าๆนะครับระหว่างที่รถเคลื่อนตัวช้าๆแบบนี้นะครับผมจะลองปล่อยมือจากพวงมาลัยนะครับแล้วเราดูว่าเขาจะเตือนช่วงวินาทีที่เท่าไหร่นะผมกด start ปล่อยมือนะครับแต่ว่าประคองไว้ใกล้ๆมือถือวางไว้ก่อนละที่ประมาณ 28-30 วินาทีนะครับจะมีข้อความเตือนขึ้นมาให้หมุนพวงมาลัยเล็กน้อยและถ้าผมยังไม่ได้จับนะครับเดี๋ยวเราดูว่ามันจะเกิดยังไงขึ้นมีรูปขึ้นมานะครับให้เราจับพวงมาลัยที่ประมาณวินาทีที่40ถ้ายังไม่จับอีกจะออกจากการควบคุมพวงมาลัยนะครับเหลือไว้แต่ Adaptive Cruise Control อันนี้ได้ทดลองให้ดูเรียบร้อยนะครับถ้าเราไม่จับพวงมาลัยเนี่ยจะสามารถปล่อยมือไว้ได้นานขนาดไหนและเมื่อยังไม่จับเนี่ยรถเขาจะทำยังไงต่อบ้างนะครับก็คือระบบ Adaptive Cruise เนี่ยยังทำงานแต่ว่าออกจากระบบช่วยควบคุมพวงมาลัยให้เรานะครับบนหน้าจอตรงกลางนี้นะครับถ้าเราจะใช้งานตัวระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่กลางเลนเนี่ย
ต้องสังเกตด้วยนะครับมันจะมีรูปพวงมาลัยสีเทาๆขึ้นมานั่นแปลว่าเปิดใช้งานได้ตอนนี้มันหายไปอยู่นะผมก็ไม่แน่ใจว่าเพราะอะไรนะครับทั้งที่รถเห็นเส้นเลนอยู่นะครับแต่ไม่สามารถเปิดใช้งานได้แล้วเดี๋ยวก็จะมีถ้ามีขึ้นมาเนี่ยแปลว่าใช้งานได้นะตอนนี้ไม่สามารถขึ้นมาละที่ความเร็ว26กิโลเมตรต่อชั่วโมงเราสามารถกดเปิดระบบเลนเซนเตอร์ลิงได้นะครับที่ช่วยควบคุมรถให้อยู่ในกลางเลนแต่บางจังหวะเนี่ยยังไม่แน่ใจนะครับว่าเพราะอะไรถึงรูปพวงมาลัยบนหน้าจอเนี่ยหายไประหว่างนี้นะครับทั้งฝนตกแล้วก็รถติดด้วยนะเดี๋ยวผมให้ดูเมนูบนหน้าจอนะครับที่ผมเปิดใช้งานอยู่ตอนนี้ก็คือเบาะลมเย็นนะครับอันนี้ดีมากเลยนะมีเบาะลมเย็นให้มาด้วยเวลาเราขับใช้งานในเมืองเนี่ยรถติดมีลมเย็นจากเบาะนี้ก็ช่วยให้ผ่อนคลายดีนะครับนี่อันนี้ให้เห็นว่ามีมาในเบาะคู่หน้าทั้งคู่เลยนะครับแล้วก็เป็นปรับไฟฟ้าทั้งคู่นะครับตัวเบาะคู่หน้าในรุ่นพรีเมียมนะครับสำหรับหลังคาเนี่ยที่มีม่านบังแดดให้มาด้วยก็ดีเลยนะคือตัวหลังคากระจกเนี่ยถ้าเป็นการขับใช้งานในต่างจังหวัดแดดร้อนๆเนี่ยมันก็จะไม่ได้รู้สึกว่าร้อนมากนะครับเพราะว่าจะมีลมมาช่วยระบายอากาศทำให้แผ่นกระจกเนี่ยไม่สะสมลมร้อนแต่ถ้าเวลาเราใช้งานในเมืองเนี่ยถึงจะติดฟิล์มที่ดีนะครับแต่ตัวกระจกเนี่ยมันจะสะสมความร้อนไว้แล้วมันก็จะแผ่ความร้อนลงมาทีนี้พอในรถรุ่นที่ให้ม่านบังแดดมาด้วยเนี่ยอย่างน้อยมันก็จะช่วยกันความร้อนที่แผ่ลงมาด้วยนะครับสำหรับเบาะลมเย็นนะครับเราจะสามารถปรับได้3ระดับตรงนี้นะครับเลือกระดับความแรงได้เลยแล้วก็มีเขียนว่าสมาร์ทถ้าเราเลือกสมาร์ทเนี่ยเขาจะปรับให้เราเองนะครับน่าจะดูจากอุณหภูมิภายในห้องโดยสารนะผมเลือกเป็นแบบระบายอากาศไว้นะครับรู้สึกว่าจะมีเฉพาะเบาะลมเย็นนะครับไม่ได้มีเบาะอุ่นวิธีเปิดใช้งานเมื่อกี้ผมก็ลืมบอกนะสมมติว่าเราอยู่หน้าโฮมเลยเนี่ยกดเข้ามาที่รูปรถนะครับแล้วก็มาที่ห้องนักบินอัจฉริยะมาที่การระบายอากาศเบาะนั่งนะครับอันนี้คือกดเข้าแบบตามเมนูซึ่งจริงๆแล้วผมได้กดให้ดูเมนูลัดนะครับหน้าจอตรงนี้มีอยู่นะปรับตรงนี้ได้แล้วเราสามารถแก้ไขที่ด้านล่างนี้ได้นะครับถ้าต้องการเพิ่มเมนูการควบคุมต่างๆเข้ามานะเนี่ยมีให้เลือกได้เยอะเลยนะครับใน Ion เนี่ยเราเลือกเมนูลัดเข้ามาใส่ไว้ได้หน้าจอถ้าเราไม่ต้องการให้เปิดเป็นแผนที่เนี่ยเราก็กดปุ่มโฮมตรงนี้อีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นรูปแบ็กกราวด์ตามที่เราตั้งไว้ได้เลยนะครับแล้วก็มุมด้านบนซ้ายเนี่ยตรงนี้มีการฟอกอากาศแสดงให้เห็นด้วยนะครับบอกว่าการฟอกอากาศเนี่ยทำงานอยู่นะตรงปุ่มออนตรงนี้ลองกดด้านบนดูนะครับการชาร์จแบบไร้สายในรุ่นพรีเมียมเนี่ยมีไวเลสชาร์จเจอร์สำหรับมือถือให้มาด้วยนะครับเราเซตเปิดปิดที่ด้านบนนี้ได้เลยแล้วก็ตรงรูปที่เป็นรูปจดหมายตรงนี้นะครับอันนี้เป็นการเตือนต่างๆนะกดลบนะครับตรงนี้เราจะได้มาทดสอบในเส้นพระราม3นะครับดูช่วงล่างของคันนี้ตั้งแต่ขับออกมาเนี่ยขับบนทางด่วนแล้วก็ถนนเรียบเป็นหลักนะครับรู้สึกว่าช่วงล่างเนี่ยนุ่มกำลังดีเลยนะไม่ได้รู้สึกว่ามันนุ่มเกินไปแบบย้วยโยนนะครับเดี๋ยวเราได้ลองดูช่วงที่เป็นแบบทั้งฝาท่อทั้งถนนที่ขรุขระนะแต่ว่าวันนี้ฝนตกนะครับไม่แน่ใจว่าบริเวณนั้นเราจะทดสอบได้ขนาดไหนนะถ้ารถเยอะก็อาจจะใช้ความเร็วไม่ค่อยได้การควบคุมและการขับขี่ถือว่าทำได้ง่ายเลยนะครับสำหรับรถในไซส์นี้เนี่ยคือเวลาที่เราเปลี่ยนมาใช้รถคันใหม่ๆนะครับอย่างเช่นคันนี้ผมเพิ่งได้ขับเป็นครั้งแรกในวันนี้แต่การกะระยะนะรู้สึกว่ามันไม่ต้องคอยระวังนะครับเพราะว่ารถมันคันเล็กแล้วก็เวลาที่เรามองทัศนวิสัยไปด้านหน้าเนี่ยมันก็เห็นมุมด้านหน้าได้หมดเลยนะครับรวมถึงกระจกที่ให้มาสำหรับกระจกมองข้างที่เรามองไปนี่ผมว่ามุมก็โอเคเลยนะโอ้โหวันนี้ฝนตกหนักมากนะครับไม่แน่ใจว่าตกเฉพาะโซนนี้หรือเปล่าที่ผมเลือกขับมาทางถนนพระราม3นะสำหรับท่านอื่นๆที่เขาขับอยู่ทางโซนรามอินทราอาจจะไม่เจอฝนหนักขนาดนี้ก็ได้นะครับสำหรับเมนูการใช้งานเนี่ยถ้าเพิ่งมาใช้งานแรกๆอาจจะงงกับชื่อเมนูของเขาหน่อยนะเช่นผมจะตั้งค่าการขับขี่เนี่ยเราต้องเข้ามาในเมนูการใช้พลังงานในการขับขี่นะครับแล้วก็ตอนนี้ผมจะปรับในเรื่องของน้ำหนักของพวงมาลัยดูนะซึ่งมันจะไม่ได้อยู่ในการตั้งค่าการขับขี่ด้วยเดี๋ยวผมลองกดหาก่อนนะจะอยู่ในพลังงานขับเคลื่อนของแชสซีนะครับจะมีการตอบสนองของเบรกเราตั้งค่าได้เป็นมาตรฐานแล้วก็สปอร์ต
แล้วก็แรงบังคับเลี้ยวตอนนี้ผมตั้งไว้ที่สปอร์ตด้วยนะรู้สึกว่าน้ำหนักของพวงมาลัยที่เวลาใช้งานที่ความเร็วต่ำในเมืองเนี่ยมันก็ไม่ได้รู้สึกว่าหนักนะครับค่อนไปทางเบาด้วยนะขนาดว่าไม่ได้เลือกให้เป็นแบบสบายนะครับเมื่อกี้ผมนึกว่าโอ้โหเมื่อกี้ผมนึกว่าอยู่ในแบบโหมดสบายนะรู้สึกว่าน้ำหนักของพวงมาลัยเนี่ยจะค่อนไปทางเบาสักหน่อยว่าจะมาปรับให้มันหนักขึ้นแต่ตอนนี้ก็คืออยู่ในโหมดสปอร์ตแล้วนะครับสำหรับการปรับตั้งค่าพวงมาลัยเวลาที่ฝนตกแรงๆแบบนี้นะครับทั้งที่เรามองเห็นเส้นเลนนะแต่ว่าระบบช่วยขับเนี่ยสัญลักษณ์ที่เป็นพวงมาลัยจะไม่ขึ้นตรงตำแหน่งนี้ขึ้นนะครับจะขึ้นหายอย่างเช่นตรงนี้เปิดระบบช่วยขับได้อยู่นะแล้วก็ข้างหน้าเส้นหายผมว่าเขาน่าจะยกเลิกนะเฮ้ย นึกว่าจะใช้ได้นะก็จะพอเมื่อกี้มันไม่เห็นเส้นแหละผมก็คิดว่าเขาน่าจะออกจากระบบอยู่แล้วนะครับแต่แค่ลองดูนะว่าจะเป็นยังไงกล้องเขาเนี่ยจะต้องเห็นเส้นได้ชัดเลยนะถึงรูปพวงมาลัยจะขึ้นมาให้เราเปิดใช้งานตัวระบบช่วยขับนะครับมาดูที่ระบบไฟนะครับเนื่องจากตอนนี้ฝนตกหนักพอดีผมเปิดมาที่เมนูระบบไฟส่องสว่างแล้วผมก็ตั้งไฟหน้าเป็นออโต้ไว้ตัวไฟหน้าเราสามารถปรับระดับของไฟหน้าได้นะครับก้มเงยได้3ระดับ0 1 2 3นี่นะครับเลือกตรงนี้ได้เลยแล้วก็เขาจะมีไฟตัดหมอกหลังนะเราต้องเข้ามาเปิดตรงนี้นะครับพอเรากดเปิดไฟตัดหมอกหลังนะครับตรงเนี้ยที่เราเลือกเป็นไฟหน้าออโต้ไว้เนี่ยเขาจะเลือกมาอยู่ที่ไฟหน้าแบบปกตินะครับจะออกจากโหมดออโต้ให้เองแต่ถ้าเราเลือกเป็นออโต้เขาก็จะตัดไฟตัดหมอกหลังลงไปนะครับที่เมื่อกี้เรากดเปิดตอนเนี้ยขับอยู่บริเวณที่จะเป็นถนนที่ไม่เรียบแล้วนะครับแต่ว่าเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะถ้าฝนตกหนักแบบนี้มันจะมีน้ำขังนะแล้วก็รถเขาจะขับช้าหน่อยลองดูนะครับไม่แน่ใจว่าเราจะได้ทดสอบช่วงที่เป็นถนนแบบขรุขระสักประมาณไหนนะเนี่ยน้ำท่วมด้วยนะครับเฮ้ยความนุ่มของช่วงล่างเนี่ยเซตมากำลังดีเลยนะครับตรงจุดเมื่อกี้เดี๋ยวรอดูข้างหน้าต่อนะแล้วก็ช่วงที่กำลังจะขึ้นสะพานเดี๋ยวมันจะมีตรงที่แบบเป็นแบบทั้งเนินแล้วก็แบบท้ายมันจะยวบนะถ้าเป็นคันที่นิ่มเกินเดี๋ยวลองดูคันนี้นะแต่ความรู้สึกตอนนี้ที่ขับอยู่นะครับรู้สึกว่าเซ็ตมาพอดีเลยนะนุ่มกำลังดีนะครับเนี่ยความนุ่มดีเลยนะขับผ่านบริเวณที่ขรุขระนี้ไม่รู้สึกว่ามันยวบแล้วก็ไม่รู้สึกว่ามันแข็งกระด้างแบบส่งความรู้สึกของพื้นเข้ามาในห้องโดยสารนะครับดูตรงนี้ได้เลยเนี่ยให้ความรู้สึกถือว่าดีเลยนะครับวันนี้ยังไม่ได้ลองที่ความเร็วสูงมากนะอันนี้ลองในความเร็วต่ำก่อนเนี่ยให้ความรู้สึกที่ดีนะครับที่ผมขับผ่านจุดที่เป็นแบบทางขรุขระแล้วก็ฝาท่อเนี่ยอย่างเช่นตรงนี้เนี่ยภายในห้องโดยสารนี้เรียกว่านุ่มดีเลยนะครับไม่ใช่นุ่มย้วยด้วยนะแล้วก็ยังไม่ถึงกับแน่นนะถ้าใครมีโอกาสเนี่ยแนะนำลองเทสไดฟ์ดูนะครับแล้วก็ลองขับถนนที่เป็นทางขรุขระผมว่าเขาเซตมาได้ดีเลยนะของ Ion เนี่ยไม่ว่าจะเป็น Ion V หรือ Hypertech หรือ Ion Y นะครับนี่ขนาดที่เป็นรถไซส์เล็กลงมาหน่อยแล้วนะเนี่ยความนุ่มนวลในห้องโดยสารนี่ทำได้ดีเลยนะครับด้านหน้านี่นะครับลองขับใส่แบบแรงๆดูโอ้โหนุ่มดีนะครับแล้วก็ตรงน่าจะจุดเนี้ยเนี่ยโอ้โหช่วงล่างเซ็ตมาดีเลยนะครับนี่ตรงนี้แหละที่ปกติมันจะกระโดดอ่ะเมื่อกี้ผมดูอาการของช่วงล่างก็แบบนุ่มดีนะครับแล้วมันไม่ย้วยอ่ะเซ็ตมาดีนะเสียดายว่าวันนี้ฝนตกหนักนะครับก็ใช้ความเร็วไม่ได้สูงมากแล้วก็มันมีน้ำขังด้วยซึ่งรถไซส์เนี่ยปกติก็จะขับใช้งานในเมืองกันเป็นหลักนะครับยิ่งใครใช้งานในกรุงเทพนะที่เจอสภาพถนนที่มันไม่เรียบเนี่ยผมว่าน่าจะชอบช่วงล่างของคันนี้กันเลยนะครับคราวนี้ลองใช้งานในโหมดการขับขี่แบบสบายดูบ้างนะครับช่วงก่อนหน้านี้ใช้โหมดประหยัดมานะซึ่งผมบอกไปแล้วนะในโหมดประหยัดมันก็ไม่ได้รู้สึกว่ารถคันนี้มันอืดเลยนะและในโหมดสบายนะครับแต่คันเร่งลงไปเบาๆเนี่ยรถมันดึงออกไปเลยนะครับคันนี้ก็200 กว่าแรงม้านะผมว่าถ้าอยากขับให้มันแบบนุ่มนวลนะครับอาจจะต้องขับในโหมดประหยัดนะสำหรับคันนี้นะครับถ้าเขาไม่ได้แบบอัปเดตซอฟต์แวร์แล้วก็เซตการตอบสนองของคันเร่งมาใหม่นะในโหมดสบายเนี่ยแค่แตะคันเร่งเบาๆผมว่ามันก็อาจจะคล้ายกับ
โหมดสปอร์ตในรถบางคันแล้วนะครับคราวนี้เราลองดูกล้องรอบคันนะครับระหว่างที่ฝนตกนะโอ้โหกล้องชัดดีมากนะครับกล้องซ้ายกล้องเวลาเรากดซ้ายนะครับเขาจะโชว์ซ้ายขวามาเลยนี่นะครับกล้องชัดดีขณะว่าฝนตกนะครับระหว่างที่ขับมานี่ผมตั้งให้อากาศหมุนเวียนภายในรถเป็นออโต้ไว้นะครับสัญลักษณ์อยู่ตรงนี้ตั้งเป็นรูป A ไว้คราวนี้เราดูที่ค่าคาร์บอนไดออกไซด์ภายในห้องโดยสารนะครับที่ผมบอกไปในหลายๆคลิปนะเวลาที่เราขับใช้งานในเมืองเนี่ยเราจะไม่สามารถกดรับอากาศภายนอกเข้ามาได้เพราะว่าเขาจะรับพวกอากาศข้างนอกเข้ามามันก็จะได้กลิ่นพวกไอเสียนะครับก็จะทำให้เวลาที่เราขับใช้งานในเมืองเนี่ยค่าคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยมันจะสูงสักหน่อยอยู่ที่ระดับ 2-3 พันนะครับขึ้นอยู่กับว่าเราขับรถนานขนาดไหนซึ่งมันก็จะส่งผลต่ออาการง่วงมาบ้างนะครับแต่เราใช้งานที่ความเร็วต่ำในเมืองเนี่ยมันก็ไม่ได้มีประเด็นอะไรเหมือนเวลาเราขับทางไกลนะครับขับทางไกลเนี่ยอาจจะทำให้หลับในได้เดี๋ยวผมจะลองเปิดให้รับอากาศจากภายนอกเข้ามาดูบ้างนะครับที่ต้องเปิดเพื่อทดสอบดูว่ารถคันนี้เขาจะรับอากาศภายนอกเข้ามาแบบไหนนะครับว่ารับเข้ามาเต็มๆหรือว่ารับเข้ามาแค่ในระดับหนึ่งเราจะดูได้จากค่าตัวคาร์บอนไดออกไซด์นะครับว่าเขาจะลดลงเหลือต่ำสุดได้สักเท่าไหร่ถ้าเขารับเข้ามาเต็มที่เนี่ยมันจะเหลือประมาณสัก 500-600 แต่ถ้ารับมาในปริมาณหนึ่งเนี่ยมันอาจจะอยู่ประมาณ 800-900 นะครับเดี๋ยวเราเปิดรับอากาศไว้สักพักดูนะครับดูว่าคันนี้การทำงานของการรับอากาศจากภายนอกเข้ามาเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับตอนนี้ผมลอง Connect iPhone กับตัวรถนะครับคันนี้มีฟังก์ชัน Apple CarPlay ไร้สายให้มานะครับกดยืนยันตอนนี้เปิดใช้งาน Apple CarPlay ได้แล้วนะครับผมลองเลือกเป็น Google Map เรากดนำทางไปที่สถานีชาร์จดูนะครับแล้วถ้าผมลองกดเปิดไฟเลี้ยวเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวนะครับตัวกล้อง360องศาเนี่ยก็จะโอเวอร์เลย์ขึ้นมาบน Apple CarPlay ของเราเลยนะครับเราก็เปิดกล้องรอบคันดูเลยลองกลับออกมาหน้าจอหลักนะครับแล้วก็เวลาเราจะกลับเข้าไปที่ Apple CarPlay กดที่สัญลักษณ์ด้านบนได้เลยนะครับที่ตำแหน่งตรงนี้เข้ามาดูที่หน้าแอปพลิเคชันนะครับก็จะมี Apple CarPlay ก็มีพวกรูปภาพมือถือแล้วก็ App Store ของตัวรถนะครับก็คร่าวๆนี่มีแอปมาให้ประมาณนี้นะแล้วก็มาดูที่เมนูปรับอากาศนะครับยังไม่ได้เปิดตรงนี้ให้ดูนะแอร์นะครับจะมาในโซนเดียวนะไม่ได้แยกซ้ายขวานะครับแต่ว่าเขาให้เราเนี่ยสามารถกดปรับได้ทั้งซ้ายและขวาเผื่อที่เวลาคนนั่งกดฝั่งนี้จะได้สะดวกเนี่ยอุณหภูมิมันจะปรับไปพร้อมกันนะครับไม่ได้เป็นแอร์แยกโซนและมาดูที่ค่าคาร์บอนไดออกไซด์นะครับตอนนี้ก็อยู่ที่ 1,934 แสดงว่าการทำงานในการรับอากาศภายนอกเข้ามาเนี่ยเขาค่อยๆรับอากาศภายนอกเข้ามานะครับไม่ได้แบบว่าพอกดปุ๊บแล้วรับอากาศภายนอกเข้ามาเต็มที่ตอนนี้ผมยังไม่ได้กลิ่นจากข้างนอกเข้ามานะครับอาจจะเป็นเพราะว่าการรับอากาศของเขาเนี่ยมันค่อยๆเอาเข้ามานี่เปิดมาน่าจะประมาณเกือบ10 นาทีนะครับค่าคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยลดไปแค่นิดหน่อยเองไม่ได้ลดลงไปเยอะนะถ้าเทียบกับบางคันเรากดรับอากาศจากภายนอกนี่เขารับอากาศเข้ามาเต็มที่เลยนะเราจะได้กลิ่นท่อไอเสียเข้ามาแบบจัดเต็มนะครับอันนี้นอกจากเป็นการวัดดูค่าคาร์บอนไดออกไซด์ภายในรถแล้วเราก็ได้รู้ถึงการทำงานเวลาที่เขารับอากาศเข้ามาด้วยนะครับบายสปอตทางด้านขวานะครับเขาก็จะเป็นรูปจำลองรถขึ้นมาเลยเนี่ยขวาซ้ายแบบนี้เลยแล้วก็สังเกตที่ใต้ความเร็วนะครับเวลาที่ผมยกเท้าออกจากคันเร่งเนี่ยก็จะมีการรีเจนเหยียบเบรกเพิ่มก็รีเจนเพิ่มนะครับทางด้านขวานะครับที่เป็นขีด power การใช้พลังงานเนี่ยถ้าเราเหยียบคันเร่งลงไปแรงๆเนี่ยจะเป็นแถบสีฟ้าขึ้นมานะครับรีเจนจะเป็นสีเขียวแล้วก็ผมจะเปิดใช้งาน Adaptive Cruise Control นะครับสังเกตว่ารูปพวงมาลัยเห็นไหมครับที่ขึ้นหายเนี่ยถ้ามีพวงมาลัยเนี่ยแปลว่าเราใช้ระบบช่วยขับได้นะครับกดก้านเกียร์2 ครั้งตอนนี้ระบบช่วยขับนะครับแล้วก็ Adaptive Cruise Control เนี่ยทำงานร่วมกันอยู่นะครับจะขึ้นเป็นทั้งความเร็วที่เราเซตไว้แล้วก็รูปพวงมาลัยนะครับสังเกตว่าระหว่างที่ใช้ระบบช่วยขับเนี่ยเส้นเลนจะเป็นสีฟ้าคู่กันแล้วก็รถคันด้านหน้าจะเป็นสีฟ้านะครับให้เราหมุนพวงมาลัยนิดนึงผมจับพวงมาลัยแบบนิ่งๆเลยนะครับแล้วก็จะลองเซตระยะห่างให้ดูนะครับอันนี้ระดับ1 2 3 4แล้วก็ออโต้ระหว่างที่รถเขาชะลอความเร็วแล้วไฟเบรกด้านหลังติดเนี่ยก็มีแสดงขึ้นมาให้เราเห็นบนหน้าจอด้วยนะครับเมื่อกี้ที่ไฟท้ายติด
แล้วก็จะลองยกเท้าออกจากคันเร่งไฟเบรกติดแล้วก็การรีเจนแทบจะสุดเลยนะครับทางด้านซ้ายดูระยะทางที่เราขับไปตอนนี้นะครับ37กิโลเมตรจากแถวรามอินทรามาพระราม3ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานตอนนี้อยู่ที่ 14.8 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรระยะทางที่ขับไป37กิโลเมตรแบตเตอรี่ลดจาก71เหลือ 62% นะครับใช้ไปแล้ว 9%เดี๋ยวผมจะพยายามขับให้มันกินไฟนะช่วงถ้ารถโล่งกว่านี้นะครับเพราะว่าอยากจะไปลองชาร์จดูนะแต่ตอนนี้แบตเหลือตั้ง 62% เลยนะครับไม่แน่ใจว่าจะได้เห็นตัวเลขสูงสุดสักกี่กิโลวัตต์นะครับสำหรับแสงสว่างหน้าจอนะครับเราสามารถเซตให้เป็นออโต้หรือว่าจะปรับเองก็ได้นะครับตอนนี้ผมปรับเองนะแล้วก็เปิดให้มันสว่างสุดเพื่อที่ว่าในกล้องจะได้เห็นได้ชัดนะครับตรงนี้มีเมนูลัดที่ผมถ่ายให้ดูไปเราเซตตรงนี้ได้เลยมันจะปรับเฉพาะหน้าจอตรงกลางนะครับถ้าเราต้องการปรับแยกกันนะแล้วก็เซตค่าอื่นด้วยให้เข้ามาในรูปรถแล้วก็การตั้งค่าของระบบการตั้งค่าพื้นฐานนะครับจะปรับแยกได้เลยนะหน้าจอด้านหน้าคนขับปรับแสงได้นะครับเอาลงสุดได้แล้วก็หน้าจอกลางแยกกันนะครับตรงนี้ตัวทีมหลักเราเซตได้นะครับจะเป็นสีเข้ม Dark Mode หรือว่าเป็นสีอ่อนที่เป็นสีขาวๆแบบนี้นะครับผมเซตไว้เป็นออโต้แล้วก็ส่วนอื่นๆก็จะเป็นการตั้งค่าทั่วๆไปนะครับตั้งค่าเสียงต่างๆนะครับแล้วก็มีเสียงอีกอันนึงอันนี้เป็นเกี่ยวกับระบบเสียงของตัวรถนะครับ Adigo Sound ก็จะเป็นพรีเซตสำเร็จนะที่อยู่ทั้งใน Ion V แล้วก็ Hypertech นะครับน่าจะยังไม่สามารถปรับเป็น Equalizer แบบละเอียดได้นะครับอันนี้ก็คือตั้งค่าเสียงต่างๆนะครับตั้งเสียงปุ่มกดช่วงนี้ขับผ่านบริเวณที่ด้านนอกน่าจะมีกลิ่นแรงนะแล้วผมรับอากาศจากภายนอกเข้ามาในรถอยู่เนี่ยรู้สึกถึงกลิ่นภายนอกที่เข้ามาในรถเลยนะครับถึงแม้ว่าค่าคาร์บอนไดออกไซด์ภายในห้องโดยสารเนี่ยจะยังอยู่ที่ 1,800 นะแต่กลิ่นข้างนอกนี่ก็เข้ามาพอสมควรนะครับเวลาใช้งานในเมืองนะยังไงเราก็ต้องกดให้เป็นอากาศหมุนเวียนภายในรถนะครับเพราะว่ามันจะมีทั้งกลิ่นไอเสียหรือขับผ่านบางจุดที่ผ่านพวกคลองและกลิ่นแรงๆก็จะเข้ามาในรถนะครับถ้าขับทางไกลนานๆเนี่ยแนะนำให้กดรับอากาศจากภายนอกนะครับตอนนี้ยังคงขับในโหมดสบายนะครับที่ความเร็ว30แล้วก็กดคันเร่งลงไปบอกเลยนะครับคันนี้แค่ขับในโหมดสบายเนี่ยมันก็รู้สึกว่าแรงมากแล้วนะแทบจะไม่ต้องกดโหมดสปอร์ตเลยนะครับถ้าไม่ได้ต้องการแบบอัตราเร่งที่ตอบสนองแบบไวกว่านี้นะเซตการตอบสนองของคันเร่งในโหมดสบายมาไวพอสมควรเลยนะครับที่ความเร็วสัก100ก็พอนะอันนี้ฝนยังตกหนักนะครับแล้วก็แบตเตอรี่เราก็ยังเหลือตั้ง 60% เลยจะได้ไปทดสอบชาร์จดูกำลังไฟได้ขนาดไหนก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับลองใช้ระบบช่วยขับอีกครั้งหนึ่งนะครับในช่วงที่ฝนตกแล้วก็เซตความเร็วสัก100นะเราต้องคอยสังเกตสัญลักษณ์ด้วยนะครับว่าตอนนี้ระบบช่วยควบคุมให้รถอยู่ในกลางเลนยังทำงานอยู่ตามปกตินะครับบางครั้งอาจจะเปิดใช้งานแล้วก็เผลอนะนึกว่ารถเขาช่วยควบคุมแต่ว่าออกจากระบบไปแล้วอาจจะเกิดอันตรายได้นะครับจริงๆเราแค่เปิดให้ระบบเนี่ยช่วยให้เราสบายขึ้นแต่ก็ควรจะโฟกัสกับการขับขี่อยู่นะครับคันนี้เวลาที่เราเปิดไฟเลี้ยวนะครับเขาจะออกจากระบบช่วยควบคุมให้รถอยู่กลางเลนก่อนแล้วพอเราเปลี่ยนเลนเรียบร้อยแล้วระบบก็จะกลับมาทำงานเองใหม่โดยที่เราไม่ต้องกดเปิดซ้ำนะครับช่วงนี้ฝนก็ถือว่าตกแรงนะระบบเขายังสามารถจับเส้นจราจรได้ดีอยู่นะครับตอนนี้ก็คือช่วยขับอยู่ที่ผมใช้งานตรงนี้อีกทีเพราะว่ามันจะเป็นในรูปแบบที่ฝนตกแล้วก็ข้างหน้าจะมีโค้งนะครับลองให้รถควบคุมอยู่กลางเลนแล้วก็ลองเข้าโค้งให้เรานะครับเป็นโค้งแบบเล็กน้อยนะไม่ได้โค้งมากพวงมาลัยนี่ก็นิ่งดีนะซึ่งถ้านิ่งแบบนี้เนี่ยนานๆนี้อาจจะมีเตือนให้เราเนี่ยหมุนพวงมาลัยเล็กน้อยนะครับตอนนี้ผมลองกดนำทางนะครับก็จะบอกว่าไปถึงปลายทางเนี่ยแบตเตอรี่เราจะเหลือเท่าไหร่คันนี้จะบอกเป็นกิโลเมตรนะครับอย่างเช่นตอนนี้แบตผมมีอยู่297กิโลเมตรที่จะวิ่งได้เขาบอกว่าไปถึงอีก10กิโลเมตรเนี่ยระยะทางที่จะวิ่งได้จะเหลือ287กิโลเมตรนะครับและตอนนี้ผมยังเปิด Apple CarPlay ไว้ด้วยนะครับลองเปิดดูหน่อยกด Start แล้วลองกลับไปดูที่แผนที่ถ้าเราจะนำทางนะครับเลือกได้อันใดอันหนึ่งแต่ว่าเราสามารถเปิดแผนที่กลับมาดูของตัวรถได้นะตอนนี้เขาก็จะบอกตำแหน่งที่เราอยู่ตอนนี้นะครับแต่ไม่สามารถกดนำทางแบบพร้อมกันได้นะต้องเลือกอันใดอันหนึ่งนะครับเมื่อกี้ผมไปกดนำทางด้วย Apple CarPlay เขาก็ออกจากการนำทางของแผนที่ตัวรถนะครับอันนี้เดี๋ยวผมลองกดดูใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ถ้าเรากดนำทางเนี่ยกด search ดูนะครับแล้วกดนำทางถ้าเรากลับไปดูที่ Apple CarPlay เนี่ยเขาจะออกจากการนำทางนะครับเวลาที่เราใช้งานการนำทางของตัวรถเนี่ยแผนที่บนหน้าจอคนขับก็จะบอกเหมือนกันนะว่าไปอีกกี่กิโลเมตรแล้วต้องเลี้ยวซ้ายนะครับอันนี้บนหน้าจอเราจะเห็นว่าบอกว่า6กิโลเมตรตรงนี้ก็มีเหมือนกันนะครับมุมด้านบนขวาเราก็ไม่ต้องดูแผนที่บนหน้าจอตรงนี้ก็ได้แต่ถ้าเราไปใช้ Apple CarPlay นะครับแล้วก็ Google Map กด Start ปุ๊บแผนที่บนหน้าจอเนี่ยแค่จะโชว์ตำแหน่งที่เราอยู่นะครับว่าอยู่ตรงไหนก็จะไม่นำทางแล้วก็จะไม่บอกคือจะไม่เอาตรงนี้นะครับที่เป็นของ Google Map ขึ้นมาบอกบนหน้าจอนะว่าเราต้องไปอีกกี่กิโลเมตรแล้วเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาคราวนี้ลองใช้งานระบบช่วยขับบริเวณในเมืองดูบ้างนะครับไม่ได้ใช้บนทางด่วนเหมือนก่อนหน้านี้นะเซตความเร็วขึ้นเป็นสัก60นะครับเขาจะค่อยๆเพิ่มความเร็วขึ้นไปนะเดี๋ยวผมเซตระยะห่างไว้เป็นแบบใกล้สุดเลยนะครับรู้สึกว่าเมื่อกี้รถคันด้านหน้าเขากินเลนมานิดนึงคันนี้จะชะลอนะครับแล้วก็มีรถเข้ามาที่ด้านหน้านะคันนี้ก็ค่อยๆชะลอความเร็วลงนะครับไม่ได้ชะลอแบบกระทันหันนะถนนตรงนี้นะครับก็เป็นถนนที่ไม่ค่อยเรียบแล้วก็ขรุขระบ้างเล็กน้อยนะเนี่ยความรู้สึกที่ส่งเข้ามาในห้องโดยสารนี่ถือว่าน้อยมากนะครับรถขับผ่านแล้วรู้สึกว่านุ่มดีอย่างที่ได้ทดลองดูในถนนพระราม3นะครับอันนั้นขนาดว่าทางที่เป็นแบบขรุขระเลยเนี่ยยังทำได้ดีนะถ้าเจอแบบแค่ขรุขระเล็กน้อยเนี่ยคิดว่าสบายๆเลยนะครับช่วงท้ายๆนี้ผมจะขับในโหมดสปอร์ตเป็นหลักนะครับต้องการจะให้แบตมันเหลือน้อยลงนะและทีเนี้ยพอเราดูอัตราการใช้พลังงานต้องบอกว่ามันอาจจะสูงนิดนึงนะครับเพราะว่าวันเนี้ยถ้าเป็นช่วงถนนที่โล่งหน่อยก็จะกดให้หนักๆหน่อยให้แบตมันเหลือน้อยนะครับตอนนี้แบตเตอรี่เราเหลือตั้ง 57% น่ะแล้วจะไปทดสอบชาร์จนะครับผมว่าไม่น่าจะได้เห็นกำลังไฟสูงสุดนะเพราะว่าแบตเราเหลือเยอะเกินนะครับขับอีกแค่2กิโลเมตรก็จะถึงสถานีชาร์จแล้วนะครับที่ความเร็วประมาณ50กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเสียงที่เข้ามาในห้องโดยสารการเก็บเสียงภายในห้องโดยสารก็ถือว่าทำได้ดีนะครับยังไม่ได้เทสที่ความเร็ว100นะครับว่าเสียงที่เข้ามาเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างแต่เมื่อกี้ที่เราได้ดูนะความเร็วประมาณ50-60เนี่ยเสียงภายในห้องโดยสารก็จะอยู่ประมาณ55-60เดซิเบลนะครับผมเปิด Adaptive Cruise Control ไว้ช่วงที่ติดไฟแดงนะครับแล้วก็ติดไฟแดงนานมากนะเวลาที่รถคันหน้าเคลื่อนออกไปเนี่ยเราจะต้องแตะคันเร่งอีกครั้งเพื่อให้ระบบกลับมาทำงานนะครับเขาก็จะมีข้อความขึ้นมาเตือนบนหน้าจอวันนี้ที่เราขับเนี่ยเนื่องจากว่าทั้งฝนตกแล้วก็ไม่ค่อยมีแดดนะเลยไม่ได้ดูนะครับว่าความร้อนที่ส่งเข้ามาภายในห้องโดยสารเนี่ยเป็นยังไงบ้างแล้วรถที่ให้ทดลองขับเนี่ยติดฟิล์มมาเรียบร้อยแล้วนะครับฝนตกด้วยก็เลยแอร์เย็นดีนะวันนี้จุดที่ชอบเลยนะครับก็คือช่องแอร์ของเขาเนี่ยเป็นแบบปรับมือแมนนวลนะครับปรับทิศทางได้ง่ายด้วยนะการปรับนะครับแทบจะหมุนได้รอบเลยนะครับคล้ายๆกับที่ปรับแอร์เป็นแบบวงกลมนะแต่อันนี้ออกแนวเหลี่ยมๆนิดนึงนะครับการปรับแอร์ถึงแม้ว่าเราจะขับอยู่เนี่ยก็ปรับได้ง่ายนะทั้งฝั่งคนขับนะครับตำแหน่งก็โอเคเลยนะอยู่ตรงเนี้ยเป่ามาโดนตัวเราได้ง่ายๆเลยนะครับตรงกลางก็เหมือนกันเรามาถึงจุดชาร์จแล้วนะครับไม่แน่ใจว่าตอนนี้ยังว่างหรือเปล่านะก่อนที่จะมายังว่างอยู่นะครับโอเคชาร์จอยู่คันเดียวนะครับเดี๋ยวเราไปชาร์จกันดูนะกดดูกล้องรอบคันนะเราเซตไว้แล้วนะครับเวลาเราจะเข้าจอดถ้าถอยจอดกล้องรอบคันจะเปิดให้เองนะครับแต่คันนี้ที่ชาร์จอยู่ด้านหน้าเวลาเราเอาหน้าเข้าต้องกดให้กล้องเปิดขึ้นมานะครับมีบอกระยะห่างด้วยนะครับจากวัตถุด้านหน้าประมาณ71เซนติเมตรดูที่แบตเตอรี่เราก่อนตอนนี้เหลือ 56% นะครับแบตเตอรี่ 57% รับกำลังไฟได้สูงสุด90กิโลวัตต์เลยนะครับพอดีว่าอีกคันนึงเขาเสียบหัวชาร์จอยู่ถ้าเป็นตู้ Elex by EGAT เนี่ยหัวฝั่งขวาจะได้สูงสุดที่90กิโลวัตต์นะครับนี่วันนี้เรายังไม่ได้เห็นตัวเลขที่สูงสุดนะแต่ได้90กิโลวัตต์ที่แบตเตอรี่ 58% นี่ก็ถือว่าแรงมากนะครับสำหรับแบตเตอรี่ขนาด60กิโลวัตต์อเวอร์เนี่ยเดี๋ยวผมลองชาร์จดูก่อนนะครับว่ามันจะ
ลดลงที่ประมาณเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ที่เท่าไหร่นะครับตอนนี้กระแสไฟที่รับได้อยู่ที่192แอมป์แล้วก็โวลต์เขาวิ่งสูงนะครับ474โวลต์เนี่ยการที่โวลต์สูงขนาดนี้ทำให้เราไปชาร์จกับตู้ที่จำกัดแอมป์รับไฟได้สูงนะครับเช่นไปชาร์จกับตู้200แอมป์โวลต์มันวิ่งเยอะขนาดนี้จะทำให้เรารับกำลังไฟได้สูงนะครับถ้าเทียบกับรถคันอื่นที่บอกว่าเป็น400โวลต์แต่วิ่งอยู่ประมาณ300ปลายๆถึง400ต้นๆคันนี้นี่แรงดันอยู่ที่474โวลต์ที่แบตเตอรี่ 59% นะครับเดี๋ยวดูนะว่าจะรับ90กิโลวัตต์ได้ถึงเท่าไหร่แล้วก็ตอนนี้ฝนยังตกอยู่ปล่อยๆนะครับระหว่างที่ชาร์จนะครับฝนตกก็ไม่เป็นไรนะครับตรงเนี้ยเขาก็ทำมากันฝนแล้วก็มันจะมีรูระบายน้ำอยู่ด้านล่างเนี่ยน้ำมันก็จะไหลลงไปนะครับไม่ต้องห่วงเวลาที่เราชาร์จกลางฝนนะครับที่ต้องห่วงก็คือคนขับเนี่ยเปียกครับตอนนี้ก็ชาร์จอยู่กลางฝนนะเดี๋ยวมาดูกำลังไฟที่หน้าตู้นะครับ61%เนี่ยยังรับได้ที่90กิโลวัตต์อยู่เลยนะครับผมว่าจริงๆรับได้แรงกว่านี้นะเราต้องลองชาร์จแบบคันเดียวดูนะครับผมจะลองชาร์จไปเรื่อยๆนะถ้ารับกำลังไฟได้แบบนี้เนี่ยเรียกว่าแรงดีเลยนะครับแบตเตอรี่ 67% กำลังไฟยังอยู่91กิโลวัตต์นะครับถ้ายังชาร์จได้อย่างนี้จนถึง 80% นี้จะดีมากเลยนะครับเดี๋ยวเรารอดูถึงสัก 80% นะครับว่าจะรับกำลังไฟได้เท่าไหร่วันนี้ถึงแม้เราจะไม่ได้ทดสอบจากช่วงแบตเตอรี่ต่ำๆนะครับดูเรื่องการระบายความร้อนของแบตเตอรี่แต่อย่างน้อยก็จะทำให้เราได้เห็นนะครับช่วงเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ที่สูงๆเนี่ยเขาจะสามารถรับกำลังไฟได้ที่เท่าไหร่นะครับเพราะว่าถ้าเราทดสอบชาร์จมาจากแบตเตอรี่ต่ำๆกำลังไฟมันอาจจะดรอปก่อนก็ได้ถ้าแบตเตอรี่ร้อนเกินวันนี้เป็นการทดสอบชาร์จจาก56% นะครับถึง 72% แล้วเนี่ยกำลังไฟยังไม่ดรอปต่ำกว่า90กิโลวัตต์เลยนะครับระหว่างที่ชาร์จนะครับผมเปิดให้ดูภายในกระโปรงหน้านะอันนี้มันจะยังไม่มีโชว์นะครับเวลาที่เราเปิดเนี่ยจะต้องเอาเหล็กค้ำตัวนี้มาค้ำไว้ทางด้านซ้ายเนี่ยก็จะเป็นวาล์วต่างๆนะครับที่คอยควบคุมพวกน้ำยาหล่อเย็นหรือพวกน้ำยาแอร์นะครับรวมถึงมี heat exchange อยู่ทางด้านล่างนะครับที่คอยแลกเปลี่ยนอุณหภูมินะครับระหว่างร้อนกับเย็นของเหลวที่ลงไประบายความร้อนให้แบตเตอรี่เสร็จกลับขึ้นมาก็แลกเปลี่ยนระบายความร้อนของเหลวที่ขึ้นมานะครับให้กลายเป็นเย็นแล้วก็กลับลงไปใหม่นะครับอุปกรณ์วาล์วต่างๆที่อยู่ตรงนี้ก็ถือว่าดีนะครับเวลาเราใช้งานไปนานๆแล้วเนี่ยมันสังเกตได้ง่ายนะครับว่าอุปกรณ์ต่างๆยังอยู่ในสภาพดีหรือเปล่าแล้วก็แบตเตอรี่12โวลต์อยู่ตรงนี้ทางด้านนี้จะเป็นกล่องฟิลนะครับฟิลตรงตำแหน่งนี้ปลดอันล็อกฉุกเฉินนะครับอยู่ตรงนี้นะตำแหน่งนี้เขียนว่าอันล็อกเวลาที่เราไปเสียบชาร์จแล้วเนี่ยถ้ามันมีปัญหาไม่สามารถปลดล็อกได้ก็มาดึงที่ตำแหน่งนี้นะครับสีส้มๆจะเป็นสายไฮโวลต์ที่ลงไปยังแบตเตอรี่นะครับเราชาร์จมา9นาทีนะครับที่แบตเตอรี่ 76% เนี่ยกำลังไฟดรอปลงมาเหลือ81กิโลวัตต์แล้วนะครับก็ยังถือว่าเร็วอยู่นะครับสำหรับกำลังไฟ81กิโลวัตต์ที่ 76% เนี่ยถ้า 80% แล้วยังอยู่แถวๆ 70-80 กิโลวัตต์ถือว่าทำได้ดีเลยนะครับเพราะว่าขนาดแบตเตอรี่คันนี้มันแค่60กิโลวัตต์hourเองไม่ได้ใหญ่มากใช้เวลาชาร์จไป11นาทีนะครับจากแบตเตอรี่56ถึง 80% ก็ได้แบตเตอรี่เพิ่มขึ้นมา 24% แล้วนะครับกำลังไฟเนี่ยดรอปลงเหลือ67กิโลวัตต์ช่วง 80% นะครับโดยรวมก็ถือว่าทำได้ดีนะ90กิโลวัตต์ได้ยาวๆแล้วค่อยๆมาดรอปช่วงประมาณ 74-75% นะครับลงเหลือ80แล้วก็ค่อยๆลงเหลือ67กิโลวัตต์นี้นะครับใช้เวลาชาร์จไปประมาณ14นาทีครึ่งนะครับตีว่า15นาทีก็ได้แบตเพิ่มขึ้นมา 30% สำหรับคันนี้เนี่ยถ้าเราขับแบบไม่ได้เร็วมากนะครับแบตเตอรี่ 1% เนี่ยยังไงก็จะวิ่งได้ประมาณ4กิโลเมตรได้แบตเตอรี่มา 30% เนี่ยก็ตกประมาณสัก120กิโลเมตรนะครับแวะชาร์จ15นาทีขับต่อได้อีก120กิโลเมตรถ้าไม่ได้ขับเร็วมากสมมุติว่าขับเร็วมากเลยนะครับเอาเป็น 1% วิ่งได้3กิโลเมตรก็จะวิ่งต่อได้อีก90กิโลเมตรนะครับคราวนี้มาดูที่การใช้พลังงานที่ผมขับวันนี้64กิโลเมตรเนี่ยแบตเตอรี่ลดไป 15% นะครับ71เหลือ 56% ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 13.8 กิโลวัตต์hourต่อ100กิโลเมตรซึ่งช่วงหลังผมมีขับในโหมดสปอร์ตด้วยนะครับเพื่อที่จะให้กินไฟมากขึ้นถ้าขับในเมืองแบบไม่ได้เร่งความเร็วเหมือนที่ผมขับวันนี้ก็จะประหยัดกว่าวันนี้อีกนะครับซึ่งระยะทาง64กิโลเมตรกับแบตเตอรี่ที่ใช้ไป 15% เนี่ยคิดออกมาแล้วก็ประมาณ 1% วิ่งได้4กิโลเมตรกว่าๆเลยนะครับโดยรวมการชาร์จก็ถือว่าทำได้ดีนะครับที่เราเริ่มชาร์จช่วงแบตเตอรี่ 56% เนี่ยยังรับไฟได้ 90-91 กิโลวัตต์ซึ่งตอนที่ผมไปเสียบชาร์จเนี่ยมีรถอีกคันเสียบชาร์จคู่กันอยู่พอดีนะครับสำหรับตู้ Elex เนี่ยหัวทางด้านขวาเวลาที่เราหันเข้าหาเครื่องมันจะรับได้สูงสุดแค่90กิโลวัตต์เราก็เลยยังไม่สามารถสรุปนะครับว่าจริงๆแล้วคันนี้รับได้สูงสุดที่90กิโลวัตต์หรือว่ารับได้มากกว่านี้นะจะต้องไป
ลองชาร์จอีกครั้งหนึ่งนะครับว่ารับได้สูงสุดที่เท่าไหร่แต่ 56% ถึง 70 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยรับได้ 90 กิโลวัตต์ถือว่าทำได้ดีเลยนะครับถ้า 56% รับได้ 90 กิโลวัตต์แปลว่าช่วงก่อนหน้านั้นน่ะยังไงก็รับได้ 90 กิโลวัตต์หรือมากกว่านะครับทีนี้เราจะต้องลองทดสอบชาร์จจากอาจจะเป็น 10 ถึง 80 หรือว่า 20 ถึง 80 ดูนะครับหากชาร์จแบบนานๆแบบนั้นเลยเนี่ยการระบายความร้อนระหว่างที่ชาร์จแบตจะเป็นยังไงบ้างนะครับเพิ่งจะฝนหยุดนะครับที่ลองไปวันนี้แต่โดยรวมแล้วช่วงล่างเซ็ตมาดีนะครับเหมาะกับการใช้งานแบบครอบครัวแล้วก็ใครที่ชอบขับแบบนุ่มๆนะครับนี่ก็ไม่ได้นุ่มแบบนุ่มนิ่มนะที่ผมได้บอกไปนะครับเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนเลนช่วงตรงนี้หน่อยนะครับถ้าสังเกตดูอาการของรถเนี่ยมันจะไม่ได้มีอาการยวบเลยนะครับไว้เราได้ลองขับทางไกลอีกทีนึงนะครับว่าเป็นยังไงบ้างแต่โดยรวมที่ขับใช้งานในเมืองวันนี้ผมว่าทำได้ดีเลยนะครับเรื่องการซับแรงกระแทกจากพื้นเนี่ยใช้งานในเมืองถ้ามีรถมอเตอร์ไซค์มาขับใกล้ๆนะครับก็จะมีเสียงเตือนขึ้นมาแล้วก็ตัวกล้องจะเปิดขึ้นมานะครับไม่แน่ใจว่าเราสามารถที่จะปิดเสียงเตือนเวลาที่รถมอเตอร์ไซค์ขับมาใกล้ๆเราได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวไว้มีโอกาสนำมารีวิวอีกครั้งหนึ่งแล้วค่อยหาดูนะครับรถคันหน้าเคลื่อนที่ไปเราจะต้องแตะคันเร่งเบาๆนะครับเพื่อให้ระบบ stop and go กลับมาทำงานเมื่อกี้เซตความเร็วไว้ต่ำนะครับแล้วก็จุดนี้จะมีจุดที่เส้นหายไปแล้วก็มีเส้นกลับมานะครับเขายังช่วยควบคุมให้รถอยู่กลางเลนได้นะครับ แล้วก็จะหลุดออกในบางจังหวะแบบนี้อันนี้ไม่แน่ใจว่าเกิดจากอะไรนะครับคือช่วงที่เส้นจราจรหายยังควบคุมได้อยู่แต่พอมีเส้นจราจรดันออกจากระบบอาจจะต้องรอซอฟต์แวร์ตัวล่าสุดอีกทีนะครับตรงนี้จะเป็นด่านทดสอบอัตราเร่งนะครับแล้วก็มีทดสอบการสลาล่อมเดี๋ยวผมใช้โหมดสปอร์ตแล้วลองเหยียบสุดดูนะครับพื้นตรงนี้มันลื่นนะครับมีอาการล้อฟรีในส่วนของระยะเบรกนะครับเนื่องจากตรงนี้มันเป็นพื้นที่เรียบแล้วก็ลื่นนะก็เลยมีอาการถลายหน่อยนะครับแล้วก็ลื่นช่วงที่เราเหยียบออกตัวนะครับตรงนี้จะทดสอบสลาล่อมนะครับพื้นตรงนี้มันลื่นการสลาล่อมก็ควบคุมได้ดีเลยนะครับการควบคุมของตัวรถขนาดว่าพื้นตรงนี้ลื่นนะทดสอบระบบช่วยเบรกขณะที่ถอยหลังนะครับในการทดสอบเนี่ยผู้ขับไม่ได้เหยียบเบรกแต่รถทำการเบรกให้เองระยะห่างระหว่างกลวยก็ตามที่เห็นในวิดีโอเลยนะครับในระยะเนี่ยมันจะห่างกันอยู่ประมาณคืบ
วันนี้ก็ได้พาลองใช้งาน ION UT รุ่นพรีเมียมดูคร่าวๆกันก่อนนะครับสำหรับสเปคแล้วก็ราคาอย่างเป็นทางการเนี่ยรอติดตามได้ในวันที่ 24 มิถุนายนที่จะถึงนี้นะครับขอบคุณที่ติดตามวิดีโอนี้ไว้พบกันใหม่คราวหน้าครับขอบคุณครับ